อาลามัตูสกาชาดกฉลาดในสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ไม่มีความสุขละไตรปิฎกอรรถกถาอาลามัตูสกาชาดกพระศาสดาเมื่อประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหารทรงปรารภคนประทุษร้ายอุทยานในหมู่บ้านโกศลตำบลหนึ่งตลาดพระธรรมเทศนานี้มีคำเริ่มต้นว่านเวอนัตถกุสเลนะดังนี้ดังได้สดับมาเมื่อพระบรมศาสดาเสด็จจาริกไปในแคว้นโกศลทรงบรรลุถึงหมู่บ้านตำบลหนึ่งกระดุมพีในหมู่บ้านนั้นผู้หนึ่งนิมนต์พระตถาคตเจ้าให้ประทับนั่งในอุทยานของตนถวายทานแด่ภิกษุสงฆ์มีพระพุทธองค์เป็นประมุขแล้วกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขอพระองค์จงเสด็จเที่ยวไปในสวนนี้ตามความพอพระทัยเถิดภิกษุทั้งหลายก็พากันลุกชวนนายอุทยานบานคนเฝ้าสวนไปที่อุทยานเห็นที่โล่งเตียนแห่งหนึ่งจึงถามนายอุทยานบานว่าอุทยานนี้ตอนอื่นมีต้นไม้ชอุ่มราบลื่นแต่ที่ตรงนี้ไม่มีต้นไม้หรือกอไผ่อะไรเลยข้อนี้เป็นเพราะเหตุไรหนอนายอุทยานบานตอบว่าข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญในเวลาปลูกสร้างอุทยานนี้มีเด็กชาวบ้านคนหนึ่งเมื่อจะรดน้ำต้นไม้ต้องถอนต้นไม้ที่เพิ่งปลูกในที่ตรงนี้ขึ้นดูรากเสียก่อนแล้วจึงรดน้ำตามความสั้นยาวของรากเป็นประมาณต้นไม้ปลูกใหม่เหล่านั้นก็เหี่ยวแห้งตายไม่เหลือด้วยเหตุนั้นที่ตรงนี้จึงโล่งเตียนไปภิกษุทั้งหลายเข้าไปเฝ้ากราบทูลพระศาสดาแล้วจึงกราบทูลเรื่องนั้นพระบรมศาสดาตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเด็กชาวบ้านคนนั้นมิใช่เพิ่งเป็นคนทำลายสวนในบัดนี้เท่านั้นแม้ในการก่อนก็เคยเป็นคนทำลายสวนเหมือนกันแล้วทรงนำเรื่องในอดีตมาสาธกดังต่อไปนี้ในอดีตการครั้งพระเจ้าพรหมทัตสวยราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสีพวกชาวเมืองเป่าร้องการเล่นนักขัตฤกษ์ในพระนครจำเดิมแต่การที่ได้ยินเสียงกลองประโคมในนักขัตฤกษ์ชาวพระนครทั่วล้วนพากันเที่ยวเล่นการนักขัตฤกษ์ไปมาสนุกสนานครั้งนั้นอุทยานของพระราชามีฝูงลิงอาศัยอยู่เป็นอันมากคนเฝ้าสวนคิดว่าในเมืองมีงานนักขัตฤกษ์กระเลิกเราบอกให้ลิงเหล่านี้มันรดน้ำต้นไม้แล้วเราก็จักเล่นนักขัตฤกษ์ได้แล้วก็ไปหาวานอนตัวจ่าฝูงถามว่าแน่วานอนผู้เป็นจ่าฝูงผู้เป็นสหายอุทยานนี้มีอุปการะเป็นอย่างมากแก่ท่านทั้งหลายพวกท่านได้พากันขบเคี้ยวดอกผลได้ใบอ่อนในอุทยานนี้บัดนี้ในพระนครกำลังมีงานนักขัตฤกษ์ก็เลยเราจะไปเล่นงานนักขัตฤกษ์กับเขาบ้างพวกท่านจงช่วยกันรดน้ำต้นไม้ที่กำลังปลูกใหม่ๆในสวนนี้ตลอดเวลาที่เรายังไม่มาจักได้ไหมวานอนจ่าฝูงรับคำว่าดีแล้วพวกเราจักรดน้ำให้นายอุทยานบานก็กำชับว่าถ้าเช่นนั้นพวกท่านจงระมัดระวังอย่าประมาทนะจัดหากระออมหนังและกระออมไม้สำหรับตักน้ำให้แก่พวกวานอนแล้วก็ไปพวกวานอนพากันถือกระออมหนังและกระออมไม้จะไปรดน้ำต้นไม้ครั้งนั้นวานอนจ่าฝูง
จึงพูดกับวานอนด้วยกัน อย่างนี้ว่าวานอนผู้เจริญทั้งหลายธรรมดาน้ำเป็นสิ่งพึงสงวนพวกท่านจักรดน้ำต้นไม้ต้องถอนต้นไม้ขึ้นถอนขึ้นดูรากต้นไหนรากอย่างลึกต้องรดน้ำให้มากต้นไหนรากอย่างลงไม่ลึกรดน้ำแต่น้อยภายหลังน้ำของเราจักหาได้ยากพวกวานอนต่างรับคำว่าดีแล้วพากันทำตามนั้นสมัยนั้นมีบุรุษผู้ฉลาดคนหนึ่งเห็นพวกวานอนในอุทยานเหล่านั้นพากันทำเช่นนั้นจึงกล่าวว่าแน่วานอนทั้งหลายเหตุไรพวกท่านจึงถอนต้นไม้อ่อนๆขึ้นแล้วลดน้ำตามประมาณรากอย่างนี้เล่าพวกวานอนตอบว่าวานอนผู้เป็นหัวหน้าสอนไว้อย่างนี้บัณฑิตฟังคำนั้นแล้วดำริว่าอนาถหนอลิงโง่ช่างไม่เฉลียวเสียเลยคิดว่าจักทำประโยชน์กลับทำความพินาศไปเสียจีบแล้วกล่าวคาถานี้ความว่าการประพฤติประโยชน์โดยผู้ไม่ฉลาดในประโยชน์มิได้นำความสุขมาให้เลยคนโง่ๆทำประโยชน์เสื่อมเหมือนลิงเฝ้าสวนฉะนั้นดังนี้เพราะเหตุไรเพราะเหตุว่าคนโง่ๆย่อมทำประโยชน์ให้เสื่อมไปได้แก่คนโง่ๆคิดว่าเราจักบำเพ็ญประโยชน์ก็ได้แต่ทำประโยชน์ให้เสียไปเราย่อมทำแต่การอันหาประโยชน์มิได้โดยส่วนเดียวเท่านั้นบุรุษผู้เป็นบัณฑิตนั้นตีเตียนวานอนจ่าฝูงด้วยคาถานี้แล้วก็พาบริษัทของตนออกจากสวนไปด้วยประการชนนี้แม้พระบรมศาสดาก็ตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเด็กชาวบ้านคนนี้มิใช่จะพึ่งประทุษร้ายสวนในบัดนี้เท่านั้นก็หามิได้แม้ในการก่อนก็ได้ประทุษร้ายสวนมาแล้วเหมือนกันครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้วทรงสืบอนุสนธิประชุมชาดกว่าวานอนจ่าฝูงในครั้งนั้นมาเป็นเด็กชาวบ้านผู้ทำลายสวนในบัดนี้ส่วนบุรุษผู้เป็นบัณฑิตในครั้งนั้นได้มาเป็นเราตถาคตชนนี้แล